เอาละก็สวัสดีเราสาวกป่วยเรือทั้งหลายตอนนี้เรามาอยู่กับเกมเกมอะไรวะนึกแป๊บนี่ไงตรงมุมมีเขียน Warship are girl ก็ปะเกิร์ลแหละเข้าเกมอุตตาต้องให้เลือกเหรอสวัสดีค่ะดิฉันเรือพิฆาตชั้นจีเรือโกเวิร์มค่ะไปสนุกด้วยกันนะคะอืม สวัสดีค่ะนายจันดิฉันเลือกพิกัดชั้นเซตหรือสี่น้ำลายเต็มหน้ากูแล้วหมายเลข416ค่ะอันนี้ก็เรือพิกัดชั้นโอ้ยิ่งพูดยิ่งแฮเว้ยเรือพิกัดชั้นเกียร์ลิงลำแรกเกียร์กัดลิ้นอีกแล้วฉันเก่งมากนะคะไม่เป็นไรค่ะเก่งจังเนาะคนนี้มันอยู่ในคันไทยนี่สวัสดีค่ะดิฉันชื่อฟูบุกิเรือพิฆาตฟูบุกิลำแรกเรือลำกูเว้นผิดอีกละดิฉันคือเรือพิฆาตฟูบุกิลำแรกเรือฟูบุกิค่ะแน่นอนว่าฉันเลือกเธอแน่นอนนะผู้การชื่ออะไรผู้การชื่อจินจินะจ๊ะจำชื่อไว้ไปเลยอุตตาเดี๋ยวไว้เราค่อยเติมเงินกันทีหลังรับรางวัลก่อนเราไม่อยู่ที่เวล1ไปรับภารกิจกันดีกว่าไปก็ไม่มีอยู่ดีทำไมทรัพยากรมันเสียเยอะจังวะอุต้าแม่งโคตรไม่ยุติธรรมอุ้ยเอามันแค่นี้จมแล้วเหรอจมแล้วแค่เนี้ยสนุกมากเลยเรือพิฆาต422เรือพิฆาต422ฉันพร้อมที่จะสู้เพื่อผู้การแล้วค่ะไม่ได้แล้วใช่ไหมไอไอจะเรียกว่าอะไรดีวะชิบหายแล้วตัวกูคนเดียวเนี่ยโอ้ยอย่าโดนเชียวนะโอ้ยนั่นน่ะเลือดหน่อยก็สละเถอะจะโดนแล้วสวยเรือพิฆาตยูโนเรือพิฆาตยูโนค่ะเขาเก่งมากนะคะไม่ผู้การอย่างฉันจะไม่เชื่อหรือเปล่าไอ้โรลี่มากๆเว้ยเราควรทำอะไรดีป่าเราไปจัดทีมกันดีกว่าจัดทีมไปเลยตกลงไปเลยหรือไปสู้อุ้ยตายเติมไหมไม่เติมเติมไหมไม่เติมเติมเติมไหมเติมสูญเสียก็ไม่เป็นไรไปซ่อมกันเถอะรอสักแป๊บเอาไปภารกิจอีกดีไหมเอาสำเร็จรับ4รออะไรเรือพิฆาตมิยุกิฉันฟูบุกิลำดับที่4มิยุกิค่ะว้ายอย่าเข้ามาใกล้ฉันคือมิยุกิจังนี่หนูเป็นไรลูก
ไปไหมไม่ไปไปไหมไม่ไปไปหรือไม่ไปดีนี่ไงก็ซ้ำอยู่นี่ไงจะต่อยเลยมันดูไปได้เนี่ยมันปืนนี่คล้ายๆฟูบุกิในคันไทยนะเนี่ยดูดีๆหรือเปล่านี่ไงทำสำเร็จแล้วทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้เอากูไปเติมแม่งกีปออกลบเลยรออะไรไปไหมไม่ไปไปไหมไม่ไปไปไหมไปเนี่ยบอกเก่งไงโดนตบไปเยอะๆอีหนังนี่หน้าฟูบุกิเรา MVP เหลือพิฆาตซิคินามิเหลือพิฆาตซิคินามิค่ะคุณเป็นผู้กล้าเหรอคะถ้าไม่ใช่กูแล้วจะเป็นใครเดี๋ยวต่อไปแค่นี้อย่าไม่กลัวหรอกอีนี้ที่ทำไม่ได้โดนตบโจมแม่งทุกลำหรือลาดตระเวนเบาโอมาฮาเหลือลาดตระเวนเบาโอบามาค่ะขอโทษโอมาฮาค่ะฉันมีประสบการณ์การลบมากมายนะคะดูจากประสบการณ์แล้วแม่งขาวสะอาดเหลือเกินไหนเราไปดูทีมสิไม่ใช่ซ้อมเว้ยอีนี้ไปมึงด้วยมึงก็ด้วยป่ะจะบอกทรัพยากรไม่พอชิบหายคุณพระแล้วเมื่อไรกูจะไปถึงจุดนู้นเลยเนี่ยเฮ้ยละเจออีโอบามาไม่ใช่อีโอมาฮานี่มึงไม่คิดจะให้คนอื่นเขาทำเลยเหรอฮะ MVP ตัวเดียวเนี่ยจะโดนตบเลยได้ตัวเดิมแล้วรู้สึกมีระบบข้อแต่งงานด้วยเนี่ยชิบหายจะไปตรงนู้นเจออีโอมาห้าจบแล้วนั่นไงกูว่าละเฮ้ยเขายังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเดี๋ยวมึงแต่มิยุกิเดี๋ยวเราไปซ่อมกันมึงเยอะเลยอีโอมาฮะยูโนะมาอีกอะจะไม่ผิดรู้สึกมีระบบแรงงานด้วยนะเนี่ยไม่ใช่สิโว้ยเชี่ยงเถอะในอีโอมาห้าสิ
โอมมาให้อยู่ไม่ได้บ้านั่นไงกูว่าแล้วพึ่งเวล2ชิบหายไปเลือกซ่อมเลยซ่อมโอเคตกลงไปเลยไปเติมทรัพยากรทั้งหมดไปรับเควสยืนยันไปเดี๋ยวนะกูเพิ่งเวล2กูสร้างได้ไงวะเนี่ยหมดเหลือด้วยเอาให้ตายเดี๋ยวเขามาทำทำไมในอัลบั้มไม่มีเลยอะนี่ไงมาแล้วนี่นะก็มาดูเวลานางพังนะฮะน่ารักมากเว้ยคุณพระแบมเป็นนี่แต่ก็โอเคโยเอ้ยไม่ใช่โทษซึ่งมีข้อแต่งงานนี้ด้วยนึกกันอยู่ยังไงนี่ไงตรงนี้แน่ไหนวะมันมีระบบข้อแต่งงานแล้วมันอยู่ไหนช่างเถอะปะเราไปหาเอาสมุดกันดีกว่ามันอยู่ทรัพยากรพอเปล่าชิบหายเดี๋ยวเขามาเติมเงินตอนมีตังค์นะตอนนี้ตังค์ไม่มีตังค์หมดไปซื้อคันไทยคอลเลคชั่นเก็บตังค์ซื้ออาร์บุ๊กอยู่ค้างเลยนักหนาไปแล้วเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเราคงกันไม่ต้องละครั้งหน้าเราคงจะได้เล่นกันไหมเราคงจะได้ออกสำรวจกันซีโอแกนเจอกันในครั้งหน้าพาร์ทหน้าด้วยไปละบาย